ดอะไรขึ้นกับลาวทำไมค่าเงินกีบถึงอ่อนไปแล้วกว่า 60%เรื่องนี้ไม่รู้ไม่ได้เลยครับเพราะเรื่องเงินเรื่องใหญ่สวัสดีครับผมเคนจาก Money Buffalo นะครับก่อนจะไปฟังกันต่อฝากกดไลค์กดแชร์ Money Buffalo เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงประเทศลาวกันครับว่าณปัจจุบันตอนนี้ประเทศลาวเกิดอะไรขึ้นนะครับตั้งแต่ในอดีตมาจนถึงปัจจุบันเลยว่าทำไมตอนนี้เนี่ยถึงมีปัญหาถึงขั้นต้องเลื่อนชำระหนี้ครับก้อนมหึมานะครับขนาดกว่า 2.4 หมื่นล้านบาทนะครับหรือถ้าตีเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยก็คือ670 ล้านดอลลาร์เลยครับซึ่งถ้าเกิดจะเข้าใจเรื่องนี้ให้ได้เราต้องย้อนอดีตไปสักเล็กน้อยค่อนข้างไกลอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าผมจะให้ทุกคนเห็นภาพทั้งหมดที่เกิดขึ้นเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดทุกคนไปดูค่าเงินกีบตอนนี้นะครับว่าถามว่าวิกฤตที่ลาวเนี่ยแรงขนาดนี้ค่าเงินกีบจะเป็นตัวสะท้อนที่ชัดมากๆเลยครับอย่างช่วงก่อนโควิดนะครับเราจะเห็นว่าถ้าใครไปเที่ยวลาวหรือว่ามีธุรกรรมที่ต้องทำกับประเทศลาวนะครับเราจะใช้1บาทนะครับแลกได้270กีบนะครับโดยประมาณนะครับแต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้นะครับปี2024นะครับจากเรทกลางนะครับแลกได้620นะครับแต่ว่าเอาจริงๆคือถ้าเกิดไปแลกจริงๆเนี่ยเราก็จะโดนค่าแลกเปลี่ยนต่างๆหรือว่าหน้าธนาคารที่เขารับแลกกันเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ720-730ขึ้นไปแล้วนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างหนักมากๆเลยครับซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบจริงๆเนี่ยมันก็เห็นว่าค่าเงินลาวนะครับหรือว่าค่าเงินกีบนะครับอ่อนลงมานะประมาณ 60% เลยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าไม่ใช่เรื่องปกติแน่นอนครับที่ถ้าเกิดจะไปเข้าใจให้ได้นะครับว่าทำไมค่าเงินกีบถึงอ่อนขนาดนี้นะครับทุกคนต้องเข้าใจหลักการพื้นฐานเรื่องของค่าเงินกันก่อนครับปกติแล้วค่าเงินนะครับจะแข็งจะอ่อนนะครับมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าดีมานด์กับซัพพลายครับถ้าค่าเงินไหนนะครับมีความต้องการถือหรือความต้องการซื้ออยากจะได้มันมากๆนะครับค่าเงินก็จะแข็งค่าขึ้นครับแต่ถ้าเกิดค่าเงินไหนคนไม่อยากถืออยากจะเทขายถือไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับค่าเงินก็จะอ่อนลงนั่นเองครับดังนั้นครับการที่ค่าเงินกีบนะครับอ่อนลงขนาดนี้แปลว่าณปัจจุบันตอนนี้คนหรือว่าความต้องการในการถือเงินกีบนะครับลดลงอย่างต่อเนื่องและเป็นจำนวนมากเลยครับซึ่งถ้าเกิดถามว่าทำไมค่าเงินกีบคนถึงไม่อยากถือนะครับประการแรกเลยครับเป็นเพราะเรื่องของเงินเฟ้อนั่นเองครับถ้าเกิดทุกคนย้อนเวลาไปสักนิดนึงนะครับในช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยทุกคนจะเห็นเลยว่าเงินเฟ้อมันพุ่งสูงถูกไหมครับถึงขนาดที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับจาก 0.25 ขึ้นมาอยู่ที่ปัจจุบันที่ 5.5 ระดับสูงมากๆนะครับและตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการประกาศลดอะไรหรือว่ายังมีแนวโน้มในการลดในอนาคตเลยนะครับแต่ว่าเขาก็มีการคาดการณ์นะครับว่าปีนี้น่าจะลดได้ครั้งนึงและปีหน้าทยอยลดอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งไอ้เงินเฟ้อที่มันเพิ่มสูงขึ้นในช่วงโควิดนะครับมันก็เหมือนเคาะซ้ำกำซัดอีกครับทุกคนพอโควิดผ่านมาปุ๊บเรามาเจอสงครามรัสเซียกับยูเครนอีกนะครับเป็นการกระแทกทันเงินเฟ้อนะครับให้มันเพิ่มขึ้นสูงทั่วโลกขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูเงินเฟ้อที่ประเทศลาวนะครับในช่วงปี2023ในช่วงที่เกิดสงครามรัสเซียยูเครนนะครับเราเห็นได้ว่าเงินเฟ้อเนี่ยอยู่ที่ 41% นะครับทุกคนถือว่าสูงมากๆเลยแต่ว่าทุกคนมาดูนะปัจจุบันตอนนี้นะครับปี2024เนี่ยเงินเฟ้อลาวก็ยัง 25% อยู่เลยนะครับทุกคนซึ่งถ้าเกิดถามว่าทำไมเงินเฟ้อมันสูงขนาดนี้แล้วคุณเคนอาจจะบอกคุณเคนมันลดลงจาก41มา25แล้วมันดีหรือเปล่าผมบอกกับทุกคนก่อนเลยนะครับแม้ตัวเลขจะลดแต่เราก็ยังต้องมองว่าเงินเฟ้อที่เรายังสูงอยู่มากเลยครับเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อที่ถูกประกาศออกมาครับมันจะเป็นการเทียบอย่างเช่นเดือนนี้นะครับคือเดือนกรกฎาเนี่ยถ้าตัวเลขกรกฎาประกาศออกมานะครับมันจะเป็นการเทียบกรกฎาของปีที่แล้วครับซึ่งหมายความว่าปีที่แล้วเนี่ยสมมุตินะครับมันอยู่ที่41ถูกไหมครับปัจจุบันวันนี้ประเมินออกมาอยู่ที่24นะครับดังนั้นหมายความว่าเมื่อเทียบกับฐานที่สูงปีที่แล้วเนี่ยมันยังสูงต่อไปอีกยิ่ง 24% นะครับดังนั้นหมายความว่าเงินเฟ้อของลาวเนี่ยครับยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยครับพอเป็นแบบนี้นะครับทุกคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าที่อเมริกาก็ดูจะลดลงแล้วหรืออย่างฝั่งไทยเราเนี่ยก็ยังดูลดลงแล้วถูกไหมครับซึ่งเหตุผลที่ฝั่งลาวนะครับยังเงินเฟ้อสูงอยู่แบบนี้นะเป็นเพราะว่าเขาขาดดุลการค้าแล้วก็การบริการอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับถ้าแปลแบบบ้านๆเลยก็คือเขามีการนำเข้ามากกว่าส่งออกเรื่อยๆเลยครับทุกคนซึ่งไอการนำเข้ามากกว่าส่งออกเนี่ยถ้าเกิดเอาแบบเข้าใจง่ายๆนะครับมันก็จะเปรียบกับเหมือนกับคนคนนึงแหละครับที่มีเงินอยู่ในกระเป๋าถูกไหมครับไอการที่เรานำเข้ามาก็เป็นเหมือนกับรายจ่ายครับการส่งออกได้เนี่ยก็เป็นเหมือนกับรายได้ที่เข้ากระเป๋านะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วครับทุกคนแต่ไอโควิดมาเนี่ยมันยิ่งเป็นอัตราเร่งครับคือราวเนี่ยครับมีการนำเข้ามากกว่าส่งออกต่อเนื่องและขาดดุลมาเป็นหลายแสนล้านดอลลาร์นะครับซึ่งตัวเลขที่ผมลองไปติดตามเนี่ยมันยังไม่มีประกาศแบบ official ออกมานะครับแต่ว่าตัวเลขล่าสุดที่มีการประกาศออกมานะครับในปี2023เนี่ยมีการขาดดุลการค้าครับไปมากกว่า300,000 ล้านดอลลาร์แล้วครับซึ่งไอการที่ขาดดุลไปเรื่อยๆแบบนี้มันเหมือนกับคนคนนึงครับที่มีเงินเก็บในกระเป๋าแต่เงินเก็บล่อยหล่อไปเรื่อยๆเพราะรายได้หาไม่ทันแต่ว่ามีการใช้จ่ายมือเติบออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆนะครับมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมลาวถึงขาดดุลการค้าอย่างต่อเนื่องเลยครับซึ่งถ้าเกิดไปลองดูรายการนำเข้าที่ลาวนำเข้าจริงๆนะครับมันก็จะมีบางรายการครับที่เอาจริงผมเข้าใจเลยนะครับว่าปัจจุบันตอนนี้ทำไมลาวยังแม้รู้ว่ายังขาดดุลการค้านะครับรู้ว่าเงินเก็บมันล่อยหล่อไป
เรื่อยๆเนี่ยเขาก็ยังต้องนำเข้าอยู่ครับเพราะว่ารายการหลักๆที่เขานำเข้ามาเนี่ยครับมีอาหารกับน้ำมันครับน้ำมันนี่ก็คือเป็นแหล่งพลังงานเป็นแหล่งเชื้อเพลิงอยู่แล้วนะครับส่วนอาหารไม่นำเข้าไม่ได้ครับปัจจัย4ยังไงก็ต้องนำเข้ามาถูกไหมครับดังนั้นถึงแม้ว่าเขารู้นะครับว่าขาดดุลเขาก็ยังจะต้องนำเข้าอย่างต่อเนื่องเพราะว่าหยุดนำเข้าไม่ได้นั่นเองครับและไอ้การที่มันนำเข้าเรื่อยๆมากกว่าส่งออกนะครับเวลาเรานำเข้าอย่างลาวใช้เงินกีบถูกไหมครับถ้าเขาต้องการนำเข้ามานะครับเขาต้องเทขายเงินกีบเพื่อไปแลกเงินสมมติว่าเป็นเงินดอลลาร์เป็นเงินหยวนที่เขาทำค้าขายด้วยถูกไหมครับดังนั้นมันก็จะเกิดแรงกดดันค่าเงินกีบครับให้มีแรงเทขายแรงเทขายแรงเทขายไปเรื่อยๆครับค่าเงินกีบก็เลยยิ่งอ่อนลงยิ่งอ่อนลงยิ่งอ่อนลงนะครับแล้วถ้าทุกคนลองดูอย่างราคาน้ำมันนะครับในช่วงที่เกิดโควิดก็ดีหรือว่าในช่วงที่เกิดสงครามรัสเซียยูเครนก็ดีนะครับเราเห็นได้ว่าราคาน้ำมันช่วงโควิดตกไปต่ำมากนะครับแต่ว่าพอเกิดสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยราคามันปรับขึ้นมานะครับแล้วทุกคนลองคิดดูนะครับว่าน้ำมันยังต้องนำเข้าอย่างต่อเนื่องถูกไหมครับราคาน้ำมันปรับขึ้นเงินกีบอ่อนนะครับดังนั้นเขาก็จะยิ่งนำเข้ายิ่งใช้เงินกีบเยอะยิ่งเทขายเงินกีบเยอะเพื่อนำเข้ามานั่นเองครับซึ่งอย่างที่ผมเกริ่นไปในช่วงต้นเลยครับยิ่งนำเข้ามากเท่าไหร่ทุนสำรองระหว่างประเทศหรือว่าเงินเก็บในกระเป๋าของประเทศนะครับก็จะยิ่งลดลงยิ่งลดลงยิ่งลดลงเรื่อยๆนั่นเองครับและไอ้ทุนสำรองครับจริงๆมันมีหน้าที่หลายอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมั่นคงเรื่องของการลดความเสี่ยงเรื่องของการรักษาเสถียรภาพต่างๆเนี่ยพอเงินทุนสำรองนะครับมันหายไปมากกว่าครึ่งนะครับถ้าไปดูตัวเลขเนี่ยตอนนี้ทุนสำรองของเราหายไปมากกว่าครึ่งเนี่ยมันยิ่งทำให้ความมั่นคงยิ่งน้อยลงครับดังนั้นคนที่อยากจะมาถือค่าเงินกีบก็จะยิ่งน้อยลงเป็นเงาตามตัวเลยครับทุกคนทีนี้ครับนอกจากฝั่งรายจ่ายที่มีการใช้จ่ายออกไปอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับฝั่งรายได้เองก็มีปัญหาเหมือนกันครับช่วงก่อนโควิดนะครับรายได้หลักของประเทศลาวนะครับก็คือภาคการท่องเที่ยวนั่นเองครับตัวเลขก่อนโควิดนะครับเห็นชัดๆเลยครับว่านักท่องเที่ยวของที่ไปเที่ยวลาวเนี่ยครับอยู่ประมาณ5ล้านคนครับแต่ว่าคาดการปี2024ปัจจุบันตอนนี้นะครับนักท่องเที่ยวอยู่ที่ 2.5 ถึง 3 ล้านคนเท่านั้นเองครับดังนั้นหมายความว่ารายได้ของลาวนี่ครับขาดหายไปเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็รายได้หลักอื่นๆอย่างเช่นขายไฟฟ้าขายแร่เนี่ยก็ไม่ได้เติบโตขึ้นอย่างแบบที่เพื่อมาชดใช้นักท่องเที่ยวที่หายไปได้นะครับดังนั้นในช่วงที่ผ่านมานะครับเราเลยจะได้เห็นการที่ต่างชาตินะครับเข้าไปลงทุน FDI นะครับหรือว่า Foreign Direct Investment เข้าไปอย่างต่อเนื่องเลยครับซึ่งอย่างที่ข่าวที่คนเห็นเลยครับไม่ว่าประเทศไทยเราเองก็มีเข้าไปลงทุนบ้างนะครับมีหุ้นหลายตัวเข้าไปลงทุนในลาวแต่ว่าพี่ใหญ่เราครับจีนเข้าไปลงทุนที่ลาวแบบมหาศาลเลยครับถ้าเกิดตัวเลขที่ไม่ได้เปิดเผยออกมาแบบชัดเจนนะครับแต่ว่าก็มีนักวิเคราะห์หลายๆที่เนี่ยคาดการไว้นะครับว่าปัจจุบันตอนนี้เนี่ยลาวนะครับน่าจะพึ่งพาประเทศจีนเนี่ยมากกว่า 50% เลยครับซึ่งจากตัวเลขที่เขาลองทำประเมินกันเนี่ยน่าจะสูงถึง 70% ได้เลยครับซึ่งเหตุนี้แหละครับทำให้แหล่งรายได้ของเราเนี่ยค่อนข้างมีดิเมนชันหรือว่าที่ค่อนข้างน้อยนะครับอย่างประเทศเราเนี่ยพึ่งพาจีนแค่ 15% นะครับแต่ว่าอย่างประเทศลาวนี่พึ่งถึง 70% ดังนั้นหมายความว่าจีนมีปัญหาเมื่อไหร่นะครับลาวก็จะมีปัญหาไปด้วยนั่นเองครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเราเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าประเทศจีนแล้วเนี่ยก็มีปัญหาของประเทศเขาเองเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นวิกฤตอสังหาภาคบริโภคหดถอยนะครับที่มันมีปัญหาอยู่ในประเทศจีนแล้วการบริโภคมันไม่เติบโตในจีนนะครับมันก็จะส่งผลกลับมาที่ประเทศลาวด้วยนั่นเองครับดังนั้นมันก็เลยเป็นความเสี่ยงเรื่องของรายได้ของเราที่มันตกแรงรายจ่ายเพิ่มมันก็เลยทำให้ตอนนี้ครับคนไม่ค่อยอยากจะถือค่าเงินกีบกันเพราะว่าทั้งเงินเฟ้อสูงทั้งขาดดุลการค้าอย่างต่อเนื่องแล้วรายได้ก็ดูแบบไม่มั่นคงต่างๆครับมันก็เลยเหมือนกับเป็นลูปนรกที่ลาวกำลังเจออยู่ณปัจจุบันตอนนี้เลยครับสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับอยากจะรบกวนทุกคนจริงๆครับให้กด Subscribe กันให้นิดนึงนะครับเพราะจากข้อมูลหลังบ้านที่ผมไปดูมา 90% นะครับของคนที่ดูคลิปของผมเนี่ยคือยังไม่ได้กด Sub กันเลยยังไงอยากให้กด Sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับทีนี้ครับพอเราอยู่ในสถานะที่รายได้ตกไม่ได้เพิ่มตามรายจ่ายที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่ารายจ่ายก็ยังถีบเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับหมายความว่าเงินออมเราลดลงเรื่อยๆแล้วลงเรื่อยๆแล้วลงเรื่อยๆถูกไหมครับวิธีการแก้ไขปัญหาที่ได้รับความนิยมที่สุดทั่วโลกเลยนะครับก็คือการกู้เพิ่มนั่นเองครับซึ่งประเทศลาวนะครับเลือกใช้วิธีการกู้เพิ่มมาอย่างต่อเนื่องครับเราจะเห็นได้เลยว่าหนี้ต่อ GDP ของประเทศลาวนะครับปัจจุบันตอนนี้สูงมากกว่า 120% ของ GDP นะครับจากตัวเลขที่เขาไปรีเสิร์ชกันมานะครับซึ่งแน่นอนครับว่าไอ้ตัวเลขที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มแค่หนี้อย่างเดียวนะครับ GDP เขาลดด้วยหนี้เพิ่มมันก็เลยทำให้ไอ้ตัวหนี้ต่อ GDP มันยิ่งพุ่งแรงขึ้นไปนะครับซึ่งถ้าถามว่าช่วงก่อนโควิดเนี่ยจริงๆแล้วลาวนะครับมีการกู้เงินก้อนใหญ่มหึมานะครับเพื่อมาลงทุนสร้างโครงสร้างพื้นฐานอย่างที่ทุกคนน่าจะได้ยินกันครับก็คือรถไฟจีนลาวนะครับที่เขาคาดหวังว่าไอ้รถไฟสายนี้ที่เขาสร้างนะครับจะช่วยพานักท่องเที่ยวนะครับมาที่ประเทศลาวได้มากขึ้น2เท่าตัวครับก็คือเขาคาดหวังว่าจาก5ล้านจะเพิ่มมาเป็น10ล้านคนได้ซึ่งก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศลาวนั่นเองครับแต่ว่าก็เหมือนกับข้อซ้ำกรรมซัดเหมือนกับโดนโควิดคุมกำเนิดยังไงอย่างนั้นนะครับว่าพอตั้งใจจะทำปุ๊บพอทำจะเสร็จจะมาปุ๊บโควิดมาปุ๊บนักท่องเที่ยวหายนะครับมันก็เลยทำให้ไอ้สิ่งที่เราลงทุนไปดอกเบี้ยมันวิ่งเงินลงทุนใส่เข้าไปแล้วมันไม่เกิดดอกเกิดผลอย่างที่ตั้งใจไว้นะครับแล้วทีนี้ก็ยังข้อซ้ำกรรมซัดครับรายได้ตกรายจ่ายเพิ่ม
ต้องกู้เพิ่มเข้าไปอีกกู้เพิ่มไปอีกกู้เพิ่มเข้าไปอีกนะครับดังนั้นมันเลยทำให้ปริมาณหนี้ของเรานะครับมันมากขึ้นจนปัจจุบันตอนนี้นะครับเขามีการคาดการณ์นะครับว่าแค่จ่ายแค่ดอกเบี้ยอย่างเดียวเนี่ยก็ยังไม่ไหวเลยครับแล้วก็เลยต้องมีการผิดนัดชำระแล้วก็มีการเลื่อนนะครับซึ่งในการผิดนัดชำระและการเลื่อนเนี่ยมันก็ยังมีผลที่ตามมาอีกหลากหลายเรื่องนะครับอย่างเช่นเรื่องของเรตติ้งครับปกติแล้วที่เรากู้ยืมกันโดยเฉพาะระดับประเทศเนี่ยเขาไม่ได้เอาหลักทรัพย์ค้ำประกันไปวางอะไรงั้นหรอกครับแต่เขาใช้สิ่งที่เรียกว่าเครดิตเรตติ้งนะครับซึ่งเครดิตเรตติ้งหรือว่าเรตติ้งที่เรานิยมมากๆนะก็คือของ Moody นะครับปรับลดความน่าเชื่อถือของประเทศลาวนะครับลงไปเหลือ CAA3 นะครับถ้าถามว่าต่ำขนาดไหนก็คือขอบล่างเกือบจะเป็นขอบล่างของตารางเรตติ้งแล้วนะก็คือแย่ที่สุดครับดังนั้นหมายความว่าพอเวลาเรตติ้งโดนลดนะครับเจ้าหนี้ที่เขาอยากจะให้ยืมเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยอยากให้ยืมครับหรือถ้าให้ยืมก็ต้องคิด risk premium หรือว่าส่วนชดเชยความเสี่ยงเนี่ยที่ค่อนข้างสูงดังนั้นในช่วงเวลานี้นะครับถ้าเกิดลาวนะครับมีการกู้เงินหรือว่าต้องการกู้เพิ่มเนี่ยนอกจากจะหายากแล้วนะครับกู้ได้แล้วก็ยังต้องเสียดอกที่เพิ่มนะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับลูปนรกที่ลาวเนี่ยครับวนอยู่ไปเรื่อยๆจนทำให้ปัจจุบันตอนนี้ค่าเงินกีบนะครับมันไหลลงมาเรื่อยๆเนี่ยประมาณ60-65%แล้วครับทั้งหมดนี้แหละครับก็เลยเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมลาวตอนนี้ถึงค่าเงินกีบอ่อนไปมากกว่า 60% ซึ่งถือว่าไม่ใช่ภาวะปกตินะครับทีนี้เรามาดูกันต่อดีกว่านะครับว่าแล้วถ้าเกิดลาวอยากจะออกจากวิกฤตนี้นะครับจะสามารถทำได้ด้วยวิธีไหนอย่างไรบ้างนะครับซึ่งต้องบอกกับทุกคนก่อนนะครับผมก็ไม่ได้มีความรู้ความสามารถหรือเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติผู้ว่าเวิลด์แบงก์ถึงจะมาบอกได้นะครับแต่ว่าผมลองไปดูในอดีตประเทศที่เคยวนลูปแบบนี้วนลูปอยู่ในนรกของหนี้แบบนี้ค่าเงินอ่อนมากๆแบบนี้เขาออกมาได้อย่างไรบ้างนะครับซึ่งจริงๆท่าในการออกจริงๆมันก็ไม่ได้สลักซับซ้อนหรือว่าท่ายากขนาดนั้นนะครับมันก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบายมีการขายสินทรัพย์บางรายการมีการเปลี่ยนเขาเรียกว่ามีเงินจากภายนอกเข้ามานะครับแต่ว่าปัจจุบันตอนนี้เราก็ได้มีการดำเนินการไปหลายเรื่องเหมือนกันนะครับว่าเขาทำอย่างไรบ้างอย่างแรกเลยข่าวล่าสุดที่ออกมาก็คือเขามีการปลดผู้ว่าแบงก์ชาติแล้วครับเพราะว่าเขามองว่าผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยไม่สามารถรักษาเสถียรราคาของค่าเงินกีบได้นะครับซึ่งถ้าเกิดถามว่าเขาไม่สามารถรักษาได้ขนาดไหนนะครับเอาเปรียบเทียบง่ายๆอย่างพม่านะมันอาจจะเปรียบเทียบไม่ถูกฝาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอย่างพม่าที่มีสงครามการเมืองมีปัญหาการเมืองภายในเนี่ยค่าเงินจาร์ดนะครับยังไม่ตกเข้าค่าเงินกีบเลยครับดังนั้นหมายความว่าการดำเนินนโยบายทางด้านการเงินเพื่อรักษาเสถียรภาพของค่าเงินกีบเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดีและไม่เหมาะสมกับสภาวะของประเทศเขานั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดทุกคนลองไปดูค่าเงินจาร์ดของพม่าแม้จะมีสงครามกลางเมืองขนาดนั้นนะครับเขายังมีทริคมีเทคนิคในการรักษาค่าเงินจาร์ดให้ดีกว่าค่าเงินกีบได้ผมว่าการปลดและเปลี่ยนคนและหาความเชื่อมั่นใหม่ผมว่าก็เป็นทางเลือกที่ถูกต้องเหมือนกันครับแล้วก็อีกอันนึงที่ลาวพยายามทำอยู่นะครับก็คือหาแหล่งรายได้ใหม่ครับทุกคนเพราะว่าอย่างที่เราบอกครับว่าปัญหาของคนที่อยู่ในลูปหนี้แบบนี้เนี่ยสิ่งที่จะทำได้เลยคือต้องเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายครับดังนั้นพาร์ทที่เพิ่มรายได้เนี่ยเขาก็มีการจะพยายามหาฟันเฟืองตัวใหม่ที่เข้ามาผลักดันรายได้นะครับซึ่งจากผมลองไปตามๆมาเนี่ยก็จะมีเรื่องของเกษตรแบบออร์แกนิกแบบซีโร่คาร์บอนที่มันเกาะเทรนที่มันเทรนทั่วโลกที่มันเป็นพลังงานเป็นกรีนเอเนอร์จีเน็ตซีโร่อะไรพวกนั้นนะครับซึ่งอย่างปลูกผักในประเทศไทยเนี่ยสารเคมีเพียบคาร์บอนบึมนะครับแต่ว่าลาวเขาเหมือนกับจะพยายามจะปั้นฝั่งออร์แกนิกขึ้นมาแล้วก็พยายามหานักลงทุนจากฝั่งอเมริกาจากฝั่งยุโรปที่เขาอินเรื่องของ Green Energy เรื่องของโลกสีเขียวเนี่ยครับเข้ามาลงทุนมากขึ้นซึ่งถ้าเกิดสามารถดึง FDI จากฝั่งยุโรปจากฝั่งอเมริกาเข้ามาได้เพิ่มเติมนะครับก็จะช่วยลดสัดส่วน FDI จากฝั่งจีนได้ก็จะเป็นผลดีกับประเทศลาวเหมือนกันครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าเรื่องนี้อาจจะมีคอนฟลิกต์เชิงภูมิรัฐศาสตร์หรือว่าการเมืองค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้ลาวติดจีนถูกไหมครับแล้วจีนกับอเมริกาก็เหมือนกับกำลังจะแบ่งโลกเป็น2ขั้วครับทุกคนดังนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดลาวพยายามไปดึงฝั่งที่เป็นดอลลาร์หรือฝั่งยุโรปกลับเข้ามาได้เนี่ยครับจะมีผลกับประเทศจีนมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกกับทุกคนนะไอ้เรื่องผักใหม่ผักออร์แกนิกกรีนเอเนอร์จีเนี่ยก็ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างนะครับทุกคนเป็นแผนที่เขาอยากจะทำแต่ผมว่าก็เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันก็ยังดีกว่านั่งแล้วรอรับสภาพนะครับเราก็พยายามดิดดิ้นแล้วเพื่อหารายได้ใหม่ๆนะครับแต่ว่าหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวที่เราจะได้เห็นแน่ๆเลยครับก็คือการเปลี่ยนสินทรัพย์หรือว่าการขายสินทรัพย์บางอย่างนะครับเพื่อเป็นทุนแล้วก็ให้กับเจ้าหนี้นั่นเองครับเพิ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหนี้รายใหญ่ของประเทศลาวนะครับก็คือประเทศจีนนั่นเองครับแล้วเราก็จะได้เห็นข่าวว่าลาวเนี่ยต้องมีการขายสิทธิ์หรือว่าขายอำนาจในการบริหารโครงข่ายไฟฟ้าในทั่วประเทศของลาวนะครับมีการเปลี่ยนมือจากรัฐบาลลาวเป็นจีนไปหลายที่แล้วผมคิดว่ายังจะต้องมีการคอนเวิร์ตอีกเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมว่าประเทศละอาจจะต้องพิจารณาแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นนะครับแต่ผมว่าเร็วๆนี้ถ้ายังออกจากลูปนี้ไม่ได้หรือว่าไม่มีท่าจะออกได้เนี่ยจะต้องเจอแน่ๆครับคือเหมือนกับตอนเราปี 40 เนี่ยเราต้องขอความช่วยเหลือจากกองทุน IMF นะครับหรือว่ากองทุนช่วยเหลืออื่นๆนะครับซึ่งผมเชื่อว่าลาวในอนาคตเนี่ยถ้ายังไม่สามารถหยุดลูปนี้ได้ไม่สามารถหยุดรายจ่ายได้ไม่สามารถเพิ่มรายได้ได้นะครับเขาจะต้องหาเม็ดเงินจากต่างชาตินะครับเข้ามาลงทุนแล้วก็ปรับโครงสร้างใหม่รอบใหญ่อีกรอบนึงครับซึ่งแน่นอนครับว่ากองทุน IMF เนี่ยก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะเพราะว่าถ้าไปดูอย่างศรีลังกาเนี่ยก็มีการขอความ
ความช่วยเหลือจาก IMF ไปเหมือนกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดลาวยังปล่อยให้เป็นแบบนี้ปล่อยให้เงินเฟ้อสูงแบบนี้ประเทศแย่ลงไปแบบนี้นะครับคนที่แย่ที่สุดก็คือประชาชนของเขานั่นเองครับเพราะว่าจากประสบการณ์ผมที่ผมเคยไปทำงานที่ลาวอยู่ด้วยอยู่ช่วงหนึ่งนะครับก็มีโอกาสได้ไปคุยกับคนลาวเหมือนกันน้องๆที่อยู่ที่ลาวครับเป็นยังไงกันบ้างปกติที่นู่นนะครับรายได้เนี่ยประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาทเท่านั้นเองแต่ว่าค่าของชีพเนี่ยผมบอกเลยนะครับผมเป็นคนไทยไปผมยังรู้สึกว่ามันไม่ได้ถูกเลยมันประมาณอยู่กับที่ไทยเลยข้าวจานนึงก็40-50ไปกินเฝอดีๆหน่อยก็ 200-300 นะครับทุกคนแล้วทุกคนลองคิดดูนะครับว่ารายได้ 3,000 ถึง 4,000 บาทเนี่ยมันไม่เพียงพอต่อการใช้นะแล้วแนวโน้มค่าเงินนะครับก็จะยิ่งอ่อนลงไปเรื่อยๆแล้วก็ยิ่งเฟ้อไปเรื่อยๆนั่นเองครับซึ่งณเวลาตอนนี้เขาก็มีทางออกหลายๆเรื่องนะครับอย่างเช่นก็คือเริ่มมีการใช้ค่าเงินบาทแทนถ้าเกิดใครไปเที่ยวที่ลาวนะครับจะจ่ายเงินกีบก็ได้จ่ายเงินบาทก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครทำค้าขายนะปัจจุบันตอนนี้ค่าค้าขายกับระหว่างประเทศเนี่ยเขาก็นิยมใช้หยวนมากขึ้นใช้ดอลลาร์เริ่มใช้ดอลลาร์นิดหน่อยนะครับแต่ว่าใช้หยวนกันเยอะเพราะว่าคู่ค้าหลักคือจีนเพราะว่าเขาพึ่งพาจีนอยู่ 70% ถูกไหมครับดังนั้นใช้หยวนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วกีบก็เริ่มใช้น้อยลงเรื่อยๆเพราะว่าเขารู้ครับว่าการถือเงินกีบไปเนี่ยอ่อนค่ารายวันนะครับทุกคนดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ดีของคนที่ถือเงินกีบเลยครับแล้วก็ถ้าเกิดสกุลเงินที่เป็น representative ของความมั่นคงของประเทศเนี่ยมันยังชี้ว่าอ่อนค่าไปเรื่อยๆแบบเนี้ยไม่เป็นผลดีต่อใครเลยครับดังนั้นผมคิดว่าในเร็ววันนี้ 1-3 ปีนี้เลยครับเขาต้องหาโซลูชันที่เป็นแบบบิ๊กเมกะโปรเจกต์ที่จะมาช่วยหยุดลูปนี้ให้หยุดเนี้ยมันหยุดหมุนให้ได้ครับแล้วก็ออกจากลูปนี้ออกมาแล้วก็ค่อยสร้างประเทศกันใหม่10 ปี20 ปีว่ากันไปครับทั้งหมดนี้นะครับก็เลยเป็นเหตุผลพร้อมวิธีการแก้ไขของประเทศลาวนะครับเดี๋ยวที่เราน่าจะได้เห็นในอีก 1-3 ปีข้างหน้านะครับเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงกันบ้างอยากให้คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับสุดท้ายนะครับถ้าใครมองว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อยากฝากกดไลค์กดแชร์มันนี่บัฟฟาโลนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับตัวผมและทีมงานทุกๆคนนะครับไว้เดี๋ยวผมจะหาเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้มาเล่าง่ายๆให้ทุกคนฟังแบบนี้อีกแน่นอนครับ